บางทีฟ้าฝนก็แหมเหมือนจะรู้ใจลูกซะจริงประมาณว่าวันนี้อยากให้พักผ่อนตอนกลางวันแม่กบไปเติมน้ำมันที่ตู้หยอดเหรียญมาแล้ว1จุดค่ะจุดเนี้ยทำเองได้สบายมากเพราะว่ารถเข้าจอดหลังตู้นะคะก็จะมองเห็นปริมาณน้ำมันว่าเราเติมไปเท่าไหร่แล้วกะว่าตอนเย็นจะพาเด็กๆไปเติมอีก1จุดค่ะเขาจะได้ไม่เหนื่อยกันมากแต่พอถึงตอนเย็นขับรถไปจนถึงตู้ฝนตกหนักเฉยเลยค่ะแม่กบก็ไม่อยากให้เขาตากฝนกันค่ะก็เลยพากลับบ้านก่อนพอขับรถกลับมาถึงบ้านนะคะฝนก็หยุดซะเฉยๆมันตลกมากเลยเอาเถอะค่ะถือว่าเป็นวันพักผ่อนของเด็กๆไปค่ะวันนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้พักผ่อนให้สบายใจกันค่ะทุกคน